ตอนใกล้ตายสามีที่จากไปก่อนก็มาหาในฝันท่านพี่ทำไมไม่เคยมาเข้าฝันข้าเลยหรือข้าเผาเงินกระดาษให้น้อยไปเจ้าหลับสนิทขนาดนั้นไม่เคยฝันเลยแล้วจะให้ข้ามาเข้าฝันยังไงแล้ววันนี้ท่านมาได้ยังไงข้ารอเจ้าอยู่ใต้สะพานไม่เหิมมากว่า50 ปีรอจนเจ้าใกล้หมดอายุไขถึงได้เข้าฝันเจ้าท่านพี่ท่านดีกับข้าเกินไปแล้วชาติหน้าข้าก็จะแต่งกับท่านอีกอย่าเข้ามาอยู่ห่างๆข้ามาเข้าฝันก็แค่อยากบอกเจ้าชาตินี้ที่แต่งกับเจ้าทำให้ข้าสูญเสียคนที่รักไปตลอดกาลเสียใจไปทั้งชีวิตหวังว่าชาติหน้าเราอย่าได้เจอกันอีกทรมานขนาดนั้นเลยเหรอมีแค่ข้าคนเดียวสินะที่โง่มีความสุขคำจะตายนางรองใจใหญ่เกินไปไหมซื่อบื้อขั้นสุดจริงๆพระเอกทุกจนตายตั้งแต่อายุ30 กว่าแต่นางอยู่สบายถึง82นี่ตลกเหรอนางไม่รู้เลยเหรอว่าสามีไม่ได้รักนางคนที่เขารักจริงๆคือพี่สาวของนางสุดท้ายคนรักกันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันพระนางทุกจนตายเร็วมีแต่นางรองสุขทั้งชีวิตนางรองกำลังจะเกิดใหม่แล้วรู้สึกผิดจังพวกเจ้าทุกมาทั้งชีวิตแต่ข้ากลับโง่มีความสุขทั้งชีวิตแสงแรงมากจริงๆข้าเกิดใหม่แล้วเกิดใหม่ในวันที่เวินหวยจินช่วยข้าฟื้นแล้วต้องขอบคุณคุณชายเวินที่ช่วยเหลือค่ะคุณชายช่างรูปงามจริงๆแต่ทำไมดูคุ้นตานิดๆแม่นางโปรดสำรวมด้วยขอร้องละนางรองคราวนี้อย่าแต่งกับเขาเลยได้ไหมขอร้องแล้วปล่อยเขาไปหาคนรักจริงเถอะทำไมไม่เกิดใหม่ให้เร็วกว่านี้ที่แท้ใช้ชีวิตกับข้ามันทรมานขนาดนี้แล้วทำไมไม่บอกกันแต่แรกช่างเถอะข้าก็ไม่ใช่คนไร้น้ำใจครั้งนี้ข้าจะช่วยให้เวินหวยจินสมหวังเองแม่นางชายหญิงไม่ควรใกล้ชิดกันท่านก็เกิดใหม่เหมือนกันใช่ไหมในเมื่อท่านบอกว่าไม่อยากเจอข้าอีกแล้วทำไมยังช่วยข้าไว้ข้าแค่ไม่อยากเป็นสามีภรรยากับเจ้าอีกไม่ได้อยากให้เจ้าตายไม่เป็นไรขอบคุณคุณชายที่ช่วยชีวิตท่านวางใจได้ชาตินี้ข้าจะไม่แต่งกับท่านเด็ดขาดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยชาติก่อนเขาไม่เป็นแบบนี้นี่เดี๋ยวนะเขาเดินไปแบบนี้เลยเหรอไม่ตามตื้อแล้วเหรอแปลกมากแปลกจนเกินคำว่าแปลกพระเอกเองก็งงไปหมดแล้วฮ่าชาติก่อนหลังจากแต่งกับเวินหวยจินทุกวันของข้าเหมือนแช่อยู่ในน้ำผึ้งเขาพูดน้อยมากแต่ทุกเช้าเย็นก็จะบอกลาและรายงานข้าเสมอเวลาข้าตะกินมากเกินไปถึงเขาจะเย็นชาตอนกลางคืนก็ยังแอบนวดท้องให้ข้ายามเทศกาลต่างๆงานในจวนเขาจัดการเรียบร้อยหมดไม่เคยให้ข้าต้องลำบากใจเลยข้าเจอใครก็ชมว่าสามีข้าดีมากคุณหนูถ้าคุณชายวันดีขนาดนั้นทำไมชาตินี้ถึงไม่อยากแต่งแล้วล่ะเขาตายเร็วเกินไปอายุแค่30ต้นๆก็จากไปแล้วข้านั่งอยู่บนกองเงินกองทองเป็นไม้มากว่า50 ปีไม่มีชีวิตถึง82 ปีลูกหลานเต็มบ้านตายอย่างสงบสุดท้ายตายแล้วเขากลับบอกว่าแต่งกับข้าทำให้เขาเสียคนรักไปตลอดกาลแล้วทำไมไม่บอกกันแต่แรกใช่เขานี่สุดยอดจริงๆตอนมีชีวิตไม่ยอมพูดตายแล้วไปรอข้าที่สะพานนี่เหอกว่า50 ปีข้ายังนึกว่าเขาอะไรข้าเสียอีกคือหมั่นโถของข้าเจ้ามาเหยียบหมั่นโถข้าพังหมดแล้วฮ่าคุณหนูเท้าท่านไม่เปื้อนใช่ไหมฮ่าเรื่องนี้วุ่นจริงๆตอนมีชีวิตก็รักและเอ็นดูข้ามากตายแล้วยังทิ้งกองเงินกองทองไว้ให้ความสุขเลยตกเป็นของข้าคนเดียวทุกคนอย่าไปเชื่อเขาจริงๆพระเอกถูกนางรองทำให้โมโหตายเดิมทีเขาฝืนลมหายใจสุดท้ายเพื่อจะเลิกกับนางรองแต่ดันเจอนางรองร้องให้โฮใส่อยู่ก็ร่วมบ้านตายก็ร่วมหลุมชาติหน้าค่อยต่อวาสนากันอีกท่านพี่ไม่มีท่านแล้วข้าจะอยู่ยังไงท่านพี่ช่วง2-3 วันแรกหลังสามีจะไปข้าเศร้ามากจริงๆหลายวันกินข้าวไม่ลงแต่ก็หิวอยู่ดีพอหิวก็ซัดอาหารมื้อใหญ่กินอิ่มแล้วก็เริ่มคิดถึงสามีอีกจึงได้แต่มาที่คลังสมบัติที่เขาทิ้งไว้ให้
มองทองและเครื่องประดับกองเป็นภูเขาช่างทำให้คนเศร้าเหลือเกินน้องตกน้ำเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรน้ำในทะเลสาบหวานดีดีแล้วข้าตกใจแทบแย่งามจริงๆมีหน้าเวินหวยจินถึงชอบนางข้ากับพี่สาวคุยเล่นกันอย่างสนุกอยู่พักหนึ่งดูออกว่านางรู้สึกดีกับเวินหวยจินคุณหนูคุณชายเวินช่วยท่านต่อหน้าคนมากมายทั้งเสียชื่อทั้งถูกกอดเขาต้องหมายตาท่านแน่ๆเลิกคิดไปเลยข้าชาติก่อนหลังเขาช่วยข้าก็ส่งเทียบเชิญมาเหมือนกันข้าตื่นเต้นจะนอนไม่หลับทั้งคืนพลิกตัวไปมาคิดว่าจะใส่กระโปรงชุดไหนไปเจอเขาสุดท้ายเขาแค่อยากมาเจอพี่สาวข้าตั้งแต่ข้าแต่งเข้าจวนเวินพี่สาวมาเยี่ยมอยู่หลายครั้งทุกครั้งเวินหวยจินจะหน้าตึงตอนมองนางข้ายังบอกเขาอย่าทำหน้าบึ้งแล้วดึงหน้าเขาให้ยิ้มให้เป็นรอยยิ้มสดใสยิ้มอย่างเปิดเผยเวินหวยจินตอนนั้นดูเหมือนอยากตายมาคิดตอนนี้เขาคงไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเขาไม่ชอบข้าแค่เล็งเจ้าไว้จริงๆน่าเสียดายที่เจ้าไม่ได้ถูกเลือกพระเอกทำหน้าเย็นชาให้คนตาบอดดูชัดๆสวรรค์มีหน้าถึงตายตั้งแต่อายุ30สองคนนี้วันๆเศร้าอะไรนักหนาร่าเริงหน่อยสิจริงเหรอจริงหรือหลอกจริงสิเพราะงั้นชาตินี้ข้าไม่หลงกลแล้วถ้าข้ายังหลงกลอีกข้าเป็นหมูข้าก็คือหมูช่างเถอะก็ได้จวนเวินส่งเทียบเชิญมาบอกว่าพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมและคุยเรื่องข่าวลือรู้แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันท่านพ่ออยู่ไหมใครนะเคาะประตูทำไมท่านพ่อข้าไม่สนลูกจะไม่แต่งกับคุณชายเวิร์นเด็ดขาดใครอยากแต่งก็แต่งไปเขาช่วยข้าเพราะสถานการณ์บังคับเราจะเอาบุญคุณไปบังคับเขาไม่ได้เผื่อเขามีคนในใจแล้วล่ะทำลายวาสนาคนอื่นจะโดนสวรรค์ลงโทษเฮ้อเด็กคนนี้เขายังไม่มาสู่ขอเลยเจ้ารีบทำไมข้าไม่สนแค่มาบอกท่านไว้ก่อนถ้าท่านกล้ารับปากแทนข้าจะหนีออกจากบ้านได้พ่อรับปากเจ้าเรียบร้อยเจ้าไปหนีออกจากบ้านเถอะแบบนี้สิเขายังชั่วงั้นข้ากลับไปนอนแล้วเพิ่งตื่นเองนะจะนอนกลางวันอีกแล้วหรือพริบตาเดียวข้าก็หลับไป2 วันคุณหนูในที่สุดท่านก็ฟื้นแล้วท่านแค่สูงหลับไป2 วันเต็ม2 วันเหรอข้าว่าข้าหลับสบายดีนะถ้าไม่ใช่เพราะคุณชายเวินเชิญหมอหลวงมาก็ไม่รู้ว่าไข้จะลดเมื่อไหร่คุณชายเวินเหรอใช่คุณชายเวินได้ยินว่าท่านป่วยเลยเชิญหมอหลวงมาให้เขาใส่ใจท่านมากเลยตอนนี้เขายังรออยู่ข้างนอกแม่นางจะพบเขาไหมไม่พบเขาช่วยชีวิตท่านแล้วยังเชิญหมอหลวงมาท่านได้เจอสักหน้าจะดีหรือในเมื่อเจ้าพูดแบบนั้นข้าก็ไม่ใช่ฝาแฝดของพี่สาวเสียหน่อยจะเจอทำไมคนที่เขาชอบคือพี่สาวข้าต้องช่วยให้พวกเขาสมหวังแม่นางจูข้าเชิญหมอหายามาให้เจ้าแต่เจ้าแม้แต่พบหน้าเพื่อขอบคุณก็ไม่ยอมนี่คือมารยาทของเจ้าหรือแต่ถ้าท่านไม่เชิญหมอหลวงมาข้าก็ไม่ตายนี่ชาติก่อนข้าอยู่ถึง82มากกว่าท่านตั้ง50 กว่าปีคุณหนูรู้ได้ยังไงว่าชาติก่อนอยู่ถึง82
82นี่อายุยืนมากนะ55พระเอกถูกยั่วจนหนีไปแล้วชาติก่อนทุกครั้งที่นางรองทำพระเอกโมโหนางก็ไม่รู้ตัวเลยพระเอกทำได้แค่หงุดหงิดแล้วเดินจากไปเขาชินแล้วล่ะนางรองคงไม่ได้แกล้งทำท่าหรอกนะขอร้องนางรองอย่าคิดเข้าข้างตัวเองพระเอกแค่จะโชว์ใจต่อหน้านางเอกเจ้าก็ไม่เลวนะเจ้าอยู่ถึง80จริงเหรอข้าอยู่ถึง80เลยเหรอเรา2 คนเป็นโดงกันเจ้าให้ข้าแต่งกับแม่เขาคนนี้ข้ารู้จักชาติก่อนภรรยาเขาแต่งกับลูกสาวข้าคุณหนูใหญ่แค่เลือดลมพร่องเล็กน้อยช่วงนี้คิดมากเกินไปหรือเปล่าข้าแค่ชอบอ่านหนังสือเล่นกลางคืนนอนดึกเท่านั้นเองพี่หญิงได้ยินที่หมอหลวงพูดไหมนอนเร็วตื่นเช้าถึงจะบำรุงร่างกายได้รักษาร่างกายให้แข็งแรงวันหน้าจะได้อยู่กับคนรักจนแก่เฒ่าพูดเหลวไหลน่าเกลียดข้าพูดเหลวไหลตรงไหนแต่คนรักในใจพี่หญิงคือใครกันแน่ไว้วันหลังค่อยบอกเจ้าจริงๆเจ้าไม่บอกข้าก็รู้ว่าเป็นใครแม่นางคุณชายเวิร์นมาอีกแล้วคราวนี้ของขวัญมีของพี่สาว1ของท่าน1อีก1ให้บ่าวไปรับขยันเอาใจจริงๆนี่เถาเจ้าคิดว่าเขาคงไม่ได้หมายตาเจ้าหรอกนะยังต้องถามอีกเหรอเจ้าสาวใช้คนนี้เวินหวยจินไอ้หนุ่มนี่คงไม่ได้หมายตาเจ้าจริงๆใช่ไหมท่านพ่อพวกท่านยังโอบไหล่กันดื่มเหล้าเล่นทายกำปั้นอ่านนิยายภาพลามกด้วยกันทำไมไม่บอกว่าเขาหมายตาท่านล่ะอันนี้พ่อคงต้องคิดดูหน่อยอะไรนะเวินหวยจินจะแต่งกับเจ้าก็ใช่ว่าไม่ได้ท่านพ่อท่านฟังที่ข้าพูดอยู่ไหมประเด็นมันใช่ตรงนี้เหรอแม่นางจูในที่สุดก็รู้จักมาขอบคุณแล้วน้ำเสียงนี่ประชดประชันชะมัดช่างเถอะเรื่องสำคัญก่อนต่อไปท่านอย่ามาอีกข้ามาหาท่านจูเพื่อถกวิชาเกี่ยวอะไรกับเจ้ายังจะแกล้งอีกข้ารู้ว่าคนในใจท่านคือพี่สาวข้าพ่อเถอะอย่าแกล้งเลยถ้าท่านอยากเจอนางก็มาตรงๆจะให้ของขวัญก็ให้ตรงๆทำไมต้องเอาข้าเป็นโล่บังหน้าปิดบังซ่อนเร้นทำให้คนเข้าใจผิดเปล่าๆใครเข้าใจผิดพี่ชายนี่ใช่ประเด็นไหมจีบสาวยังจีบไม่เป็นมิน่าชาติก่อนถึงตายตอน30เหนื่อยตายแน่ๆเขียนสิกลอนรักอะไรน่ะรีบเขียนเสร็จข้าจะส่งให้พี่สาวข้านี่ช่างเป็นคนดีจริงๆของที่ส่งกันลับๆมันดูไม่เหมาะคนนี้ทำไมไม่รับน้ำใจกันเลยพูดไม่ออกเรื่องรักของคู่เขานางรองจะเข้าไปยุ่งทำไมต้องคลุมเครือลากไปลากมาถึงจะฟินเชียร์นางรองแล้วหมดอารมณ์จักรพรรดิไม่ร้อนแต่คันทีกลับร้อนแทนท่านแม่ลูกให้คนไปสืบตัวเลือกสามีแล้วคัดมาเป็นยังไงบ้างเงื่อนไขที่เจ้าให้มานะชาตินี้เจ้าคงไม่ต้องแต่งงานแล้วเจ้าไปบวชเป็นนักพรตที่วัดเถอะยังได้ไหว้ขอพรไปด้วยเผื่อพลังวัตจักรหยินหยางจะช่วยเจ้าแม่มีภาพวาดใบหนึ่งดูสิว่าเหมาะเป็นสามีเจ้าไหมเป็นอะไรไปท่านแม่ไม่เป็นไร
เป็นอะไรไปท่านแม่ไม่เป็นไรจริงๆลืมไปว่าข้างนี้มีอีกคน เอาคนนี้แหละ เจ้าเปิดดูเองเถอะนี่แม่จ้างจิตรกรคนหนึ่งแอบไปดูตัวจริงมาแล้วใช้เวลาถึง48 ชั่วโมงสลับกันทั้งวันทั้งคืนถึงวาดออกมานี่คือท่านโหเจิ้นเป่ยลู่เนียนรูปงามหล่อเหลาร่ำรวยมหาศาลเป็นคนที่ฮ่องเต้โปรดปรานทุกข้อที่เจ้าขอเขาตรงหมดจะคว้ามาได้ไหมก็ต้องดูฝีมือเจ้าแล้วมาก10ท่านพี่หากท่านรู้จากใต้พิภพพริบตาเดียวข้าก็อายุ36แล้วนี่ก็ถึงวัยมีรักครั้งที่2แล้วไม่ใช่หรือเดาสิว่าคนนั้นคือใครเป็นญาติโดมของเราตกใจไหมแม้สายตานั้นเหมือนจะกินคนเลยข้าไม่มีอารมณ์เป็นก้างขวางคอพวกเจ้าน้องหญิงไปชมเทศกาลโคมกับเราสิไม่ละข้าง่วงจะนอนญาติโดมจัดให้ลู่ท่านหัวลู่แม่นางจูชาติก่อนลู่เนียนพาหยางจือมาที่จวนเพื่อสู่ขอลูกสาวข้าพ่อสามีของเจ้าหล่อจริงๆท่านแม่ถ้าข้าแต่งเข้าไปจะไปสำรวจทางให้โทษเวินหวยจินนั่นแหละที่ตายเร็วเกินข้ายังสาวก็ต้องเป็นม่ายเลี้ยงลูกหลายคนไม่ง่ายเลยท่านพี่หากท่านรู้จากใต้พิภพพริบตาเดียวข้าก็อายุ36แล้วนี่ก็ถึงวัยมีรักครั้งที่2แล้วเดาสิว่าคนใหม่คือใครเป็นญาติโดมของเราตกใจไหมไม่ต้องห่วงข้ากลัวท่านไม่มีเงินใช้ในยมโลกเลยเผากองเงินกระดาษเป็นภูเขาให้ท่านพอให้ท่านเป็นเศรษฐีอันดับ1ในยมโลกถ้าท่านไม่เห็นด้วยคืนนี้ก็มาเข้าฝันข้านะผู้หญิงโปรดทำใจเถอะเท่าแก่ร้านทูบบอกว่าเหลือแค่5 คันรถยังให้ขนมาอีกไหมไม่ต้องแล้วเจ้าข้าผู้หญิงเดี๋ยวเจ้าเผาร้านทูบไปด้วยเผารถไปด้วยให้เขาใช้ขนของถึงอยู่ในยมโลกข้าก็จะให้เขาเป็นใหญ่เป็นโตพอข้าตื่นเขาก็ยังไม่มาเข้าฝันท่านพี่ท่านดีเหลือเกินเจ้าผีนั่นยอมแล้ว55อ้าวลดไปเยอะเลยจริงๆพี่น้องอย่างพวกข้าช่วยเจ้าใช้เงินได้นะคิดให้ตกเถอะพี่น้องไม่ได้จริงๆข้าแนะนำผีสาวสวยให้ก็ได้เขาทนุถนอมข้าเหมือนของล้ำค่าเอาใจข้ามาทั้งชีวิตไม่เคยให้ข้าเจ็บช้ำน้ำใจแม้แต่น้อยแม้ก่อนตายเขายังรู้สึกว่าติดค้างข้าความเสียดายที่สุดของข้าก็คือไม่เป็นไรนึกไม่ออกก็ช่างมันไม่ได้ข้าต้องนึกให้ออกจริงสิเจ้าเป็นใครพูดจบก็จากไปเสียแล้วตาแก่เอ๋ยแม่นางจูดูอะไรอยู่ดูท่านไงท่านหน้าตาดีที่ไหนกันข้าว่าแม่นางจูงามกว่าเชิญหญิงชุดน้ำเงินที่โผล่เข้ากอดเขาแผ่นหลังดูคุ้นๆคุณชายเวิร์นแม่นางจูคนไปแล้วอะเฮ้อตกใจแทบตายเดี๋ยวนะชาตินี้ข้าไม่ได้แต่งกับเวิร์นหวยจิงนี่ทำไมทำเหมือนเห็นผีขอแต่อังท่านนิดหน่อยคงไม่ถือสาใช่ไหมฮ่าท่านทำอะไรกับข้าเนี่ยเจ้าเขินจนกระโดดไปต่อหน้าผู้ใหญ่แล้วกลัวถูกจับได้ก็เป็นเรื่องธรรมดาใครก็ได้ช่วยดูท่านโหหน่อยเขาถูกนางรองเหยียดจนแทบควันออกแล้วแม่นางจูพรุ่งนี้ข้าจะไปสู่ขอที่จวนเร็วขนาดนี้เลยเหรอตั้งแต่เด็กข้าเคยถูกแม่ป้ายย่าอุ้มแต่ไม่เคยถูกหญิงวัยเดียวกันกอดต้องรับผิดชอบข้ารับผิดชอบแน่พี่หญิงมีเรื่องจะบอกพรุ่งนี้ลู่เนียนจะมาไม่ใช่เวิร์นหวยจินเหรอ
ห่วงผมยังไม่ยุ่งพวกเจ้าสองคนขึ้นไปทำเรื่องนั้นบนต้นไม้ทำไมเซินตู้บอกว่าคืนนี้พระจันทร์สวยเลยพาข้าปีนต้นไม้แล้วเขาก็จูบข้าก็อดใจไม่ไหวพี่เจ้าไม่ได้กับเวินหวยจินหรือทำไมเขาถึงโผล่มาตอนนี้ขอแนะนำนี่คือคู่มั่นของข้าเขาเป็นคู่มั่นของเจ้าแล้วข้าล่ะเป็นอะไรห้านี่มันสมรภูมิรักชัดๆนางรองใจนักเลงจริงๆเดิมทีจะช่วยพี่สาวบังหน้าสุดท้ายลากตัวเองลงไปด้วยวุ่นเป็นหม้อโจ๊กแล้วรีบกินตอนร้อนเถอะข้าก็งงเหมือนกันนี่มันเรื่องอะไรกันนางเอกไม่ได้ชอบพระเอกเหรอแล้วทำไมยังนอกใจอีกขอโทษนะพี่ชายเจ้าเป็นใครชื่ออะไรนะข้าน้อยเซินตู้บุตรชายผู้ช่วยเสนาบดีกรมพิธีการใช่เขาคือคุณชายเซินคู่มั่นของข้าจูอันเหยาเจ้าพูดอีกครั้งสิใจเย็นๆท่านก็เป็นคู่มั่นเหมือนกันพวกท่านสองคนเป็นทั้งคู่จูอันหลานเจ้านี่ใจใหญ่ไม่เบาใช่เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละข้ารำคาญแล้วกลับไปพักก่อนเรื่องวุ่นเมื่อคืนจบลงแต่ไม่รู้เลยว่าเรื่องใหญ่กว่าจะตามมาแม่นางรีบตื่นเถอะท่านหัวลู่มาสู่ขอถึงจวนแล้วยังนำห่านป่าตัวใหญ่2 ตัวมาด้วยตัวเองเร็วๆเข้ามาช้ากว่านี้ไม่ได้หรือรบกวนฝันดีของข้าจริงๆน่ารำคาญจังข้าแปรงฟันล้างหน้าแล้วค่อยไปเมื่อกี้อดไม่ได้ทำเตียงเปียกไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าไปซักผ้าห่มให้ไม่ต้องทิ้งไปเลยเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเจ้าค่ะแม่นางแล้วเตียงล่ะทิ้งเตียงด้วยแล้วรื้อห้องนอนนี้ทิ้งด้วยสบายใจน้องหญิงข้ามีเรื่องจะคุยกับเจ้าจริงๆเมื่อคืนที่งานโคมข้าคุยกับคุณชายเวิร์นชัดเจนแล้วเราสองคนคบหากันช่วงนี้พบว่าไม่เหมาะกันเลยตกลงเป็นเพื่อนกันดังนั้นเมื่อคืนเจ้ารับผิดแทนข้าเปล่าคุณชายเวิร์นไม่ได้มาจับชู้จับเจ้าครั้งก่อนเจ้าถามว่าคนในใจข้าคือใครเจ้าอ่านเองเถอะคุณชาย3 ตระกูลหลังแห่งกรมพิธีการหน้าตางามดั่งภาพวาดเสียดายเตี้ยไปหน่อยคุณชายรองตระกูลหลี่แห่งซานต้าหลี่สูง8 ชื่อแต่ผู้ติดอ่างสมุดเจ้าก็เขียนแรงดีนะบัณฑิตจางแห่งสำนักขั้นหลิงความรู้โดดเด่นฟันเหลืองเวินหวยจินหน้าตาหล่อสง่าท่วงท่าเหมือนเทพเซียนครั้งแรกที่เจอนิสัยเย็นชาพูดน้อยราวกับทองคำคุยกับเขาทีไรใจลอยไปไกลทุกทีเหมือนสีซอให้คอยฟังไม่ได้เปิดตัวสุดช็อกมีหน้าครั้งก่อนนางรองถามว่าคนในใจนางเอกคือใครนางเอกถึงไม่ตอบแค่เรียกชื่อก็คงใช้เวลาครึ่งวันคนในใจเต็มสมุดเวินหวยจินเป็นแค่1 ในนั้นแถมยังถูกกากบาทไว้ด้วยโอ้ยข้ายังนึกว่านางเอกเป็นคนรักมั่นที่แท้เป็นนักรักตัวแม่สุดยอดเลยพี่นี่ใช่เรื่องน่าอวดหรือทำให้เจ้าเห็นเรื่องน่าอายแล้วข้าแค่ใจอ่อนไปหน่อยแต่ข้าเป็นผู้หญิงดีนะสวรรค์พี่สาวข้าเหมือนพึ่งที่ดูดน้ำหวานแต่ไม่ทำน้ำพึ่งเจ้าชู้แล้วยังคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์แล้วเจ้าจะเขินอะไรนักหนาเจ้าแทบจะเป็นราชินีทะเลแล้วนะแม่นางท่านหัวลู่รออยู่ที่โถงหลักแล้วนายท่านบอกให้ท่านไปต้อนรับด้วยตัวเองไปเถอะท่านหัวลู่เป็นคนไม่เลวพี่สาวดูให้เจ้าแล้วหมายถึงช่วงนี้เห็นท่าทีที่เขามีต่อเจ้าเขาเป็นคนดีชาติก่อนพี่สาวทุกข์จนตายเราได้ยังไงนี่มันสุขภาพจิตดีเต็มขั้นเลยเฮ้อไม่ไหวแล้ว
แม่นางรองข้ามาสู่ขอแล้วมาลูกเขยนั่งเร็วนายท่านคุณชายหวังมาแล้วท่านจูข้ามาสู่ขอคุณหนูรองแห่งจวนท่านไม่ได้ท่านลุงไม่พอใจหรือมันแสบตาแสงเข้าตาข้ารีบปิดก่อนอย่าโชคดีที่แม่เขาชอบเพิ่มความสว่างในห้องรับแขกท่านที่บ้านเขาคงไม่ได้โกงกินใช่ไหมบ้านเขาเป็นพ่อค้าแค่ร้านค้าในเมืองหลวงก็มีหลายสิบร้านแบบนี้จะทำยังไงดีจับสลากเอาเถอะพวกเจ้าถามความเห็นเจ้าตัวอย่างข้าไม่ได้หรือเจ้าเห็นว่ายังไงข้าเลือกลูเนียนวันขึ้น1 ค่ำเดือนหน้าเป็นฤกษ์ดีที่สุดของปีนี้เช่นนั้นเราแต่งกันวันขึ้น1 ค่ำเดือนหน้าดีไหมลูเนียนเน้นลุกต่อไม่รอแล้วทำไมเวินหวยจิงยังไม่ไปเขายืนอยู่ตรงนั้นทำไมอาจกำลังรอให้นางรองมองเขาสักครั้งคุณหนูรองข้าขอคุยกับเจ้าตามลำพังสักไม่กี่คำได้ไหมไม่ได้อย่างน้อยเขาก็ให้ภาพวาดเจ้าและยังให้ทองเงินเครื่องประดับตั้งมากแม่จะไม่ชอบของโลกี้พวกนี้แต่ว่าพ่อเจ้าชอบไงเห็นชัดว่าท่านชอบเองยังโยนให้พ่ออีกอย่างเวินหวยจินเป็นจองหงวน3 หยวนฝีปากก็ไม่ธรรมดาชาติก่อนเวินหวยจินเคยวาดภาพให้ข้ามากมายแต่ทุกภาพข้าเป็นคนขอเองมีชีวิตมา2 ชาตินี่เป็นครั้งแรกที่เขาวาดให้ข้าก่อนก็ได้ให้เวลาท่าน3 นาทีไปพูดเถอะคุณชายเวินชาติก่อนท่านบอกข้าว่าหวังว่าชาติหน้าเราจะไม่เจอกันอีกข้าจำได้ดีและทำตามแล้วชาตินี้เราปล่อยกันไปเถอะแล้วชาติก่อนล่ะหากเจ้าคิดถึงข้าจริงทำไมยังไปหาลู่เนียนให้เข้าใจเจ้านั่นก็เพราะว่าชาติก่อนสุดท้ายเจ้าอยู่กับลู่เนียนจนแก่เฒ่านั่นไม่ใช่คนเดียวของข้ารอเจ้าใต้สะพานนี่เหอะกว่า50 ปีทุกครั้งที่มีผีถามว่าข้ารอทำไมข้าก็บอกว่ารอเจ้าเพื่อจะตัดขาดกันข้าปากแข็งทุกวันจริงๆข้ากลัวว่าหลังเจ้าสิ้นอายุไขบนทางยมโลกเจ้าจะเหงาและหวาดกลัวเลยรอไม่หยุดรอแล้วรอเล่าในที่สุดพระเอกก็พูดออกมาคนปากแข็งไม่มีจุดจบดีสักคนคุณชายเวินคำพวกนี้หากท่านพูดเร็วกว่านี้แต่มาพูดตอนคนอื่นมาสู่ขอออกจะเลือกเวลาได้เก่งเกินไปแล้วท่านโหรู้จักนางตั้งแต่เมื่อไหร่ชาติก่อนอะไรกันเขาก็เกิดใหม่ด้วยเหรอเขาคงไม่ได้รอข้าในยมโลกเหมือนกันนะข้ากับอาหลานเป็นคู่รักลับๆมากว่า20 ปีนางรับปากว่าชาตินี้จะให้ข้าเป็นสามีเอกคู่รักลับๆคืออะไรหูปากลูกสาวข้ามีคนเดียวถ้าเป็นแป้งทอดพวกเจ้าก็แบ่งกันคนละครึ่งได้แต่นางเป็นคนจะผ่าเป็น2 ซีกไม่ได้พวกเจ้ากลับไปก่อนให้นางค่อยๆเลือกต้องให้ข้าส่งคนไปไหมรอข้าอาหลานเจ้าห้ามใจอ่อนนะเวินหวยจินคนนี้เป็นเพื่อนได้แต่เป็นสามีแล้วจะอึดอัดตายข้าไปเดินงานโคมกับเขาเล่าเรื่องตลกตั้ง20 เรื่องเขาไม่หัวเราะเลยสักเรื่องเรื่องตลกที่เจ้าพูดทำให้ข้านึกถึงอาจารย์ของข้าสุดท้ายเพราะมารยาทเขาตอบมาว่าไม่รู้ว่ายังอยู่ไหมตอนนั้นข้าแทบโมโหจนหัวใจวายเทียบกันแล้วคุณชายเซินของข้าดีกว่าเยอะทั้งยิ้มเก่งทั้งพูดคำหวานเป็นสะโพกเจ้ากว้างคลอดลูกชายได้ดีน่ารำคาญข้าคลอดแฝดก็ได้ดวงตาเจ้าเหมือนดวงจันทร์ปากเจ้าเหมือนลูกท้อส่องจนหัวใจข้าไม่มีที่ซ่อนใครเซินตู้ก้มลงจูบข้าเรา2 คนชอบความตื่นเต้นจึงตั้งใจปีนขึ้นต้นไม้ไปจูบกันจูบกันนานมากๆจูบนานขนาดนั้นปากไม่บวมเหรอประโยคนี้ประเด็นมันเกี่ยวกับปากบวมหรือไม่บวมเหรอแต่พี่หญิงข้าไม่ได้อยากฟังเรื่องพวกนี้เท่าไหร่เจ้าไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรแต่พี่สาวอยากเล่าให้ฟังมาก
หลายวันต่อมาลู่เนียนก็มาหาข้าทุกวันอันเหยาเจ้าช่างงามจริงๆข้าคิดถึงเจ้าตั้งแต่แยกกันเมื่อคืนกลางวันนำทหารก็ยังคิดถึงเจ้าไม่เราควรคำนึงถึงใต้ล่าและราษฎรต้องเอาความสงบของแผ่นดินมาก่อนต่อไปพวกเราจะร่วมกันต่อต้านผู้รุกรานจากดาวอื่นแม่นางเวินหวยจินยืนอยู่บนต้นไหวหลังตรอกทุกวันยืนอยู่ครึ่งชั่วยามสายตาว่างเปล่าสีหน้ามึนงงไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ไปดูสักหน่อยแม่นางไปพูดกับเขาสัตว์คำเถอะไม่ไปเขาก็ไม่ได้มาหาข้านี่แม่นางเซียนเวินอาจไม่ใช่ไม่อยากพูดแต่ไม่รู้จะพูดยังไงหากชีวิตงามเหมือนแรกพบฉะไหนลมสาดพัดลมให้เจ้าแม่นางก่อนดีมากเข้ากับภาพตรงนี้มากกลางวันแดดเปรี้ยงชาวนาก้มเกี่ยวเหงื่อหยดลงดินใต้ต้นข้าวก็ไม่เลวคืนนั้นลู่เนียนก็มาหาข้าอีกนอนไม่หลับมาดื่มกับเจ้าสบายเลยอาหลานเจ้ายังลังเลอยู่ใช่ไหมข้าเห็นว่าเวินหวยจินก็รอเจ้ามาหลายวันแล้วเจ้าไม่ต้องรีบตอบชาติก่อนข้ารอมากว่า20 ปีชาตินี้รอเพิ่มอีกไม่กี่ปีก็ไม่กลัวแต่มีอยู่ข้อหนึ่งเจ้าอย่าเลือกเขาเพราะสงสารเวินหวยจินความน่าสงสารเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่ความรับผิดชอบของเจ้าเจ้าแต่งงานเพื่อใช้ชีวิตให้ดีไม่ใช่เพื่อโปรดสัตว์ท่านไม่กลัวว่าข้าจะเลือกเขาเหรอกลัวสิแต่ถ้าเจ้าเลือกเขาก็แปลว่าข้ายังทำได้ไม่ดีพอข้าจะพยายามมากขึ้นถ้าเจ้าเลือกเขาข้าก็จะรอให้เขาตายชาติก่อนเขาตายตั้งแต่อายุ30ชาตินี้คงอยู่ไม่รอดเหมือนกันถึงตอนนั้นข้าค่อยแต่งกับเจ้าลู่เนียนท่านดีจริงๆก็แน่นอนชาติก่อนเจ้าเลือกไม่ผิดชาตินี้เจ้าก็จะไม่ผิดอันหลานข้านำขนมกุ้ยฮวามาให้ข้าทำเองเจ้าลองชิมดูข้าเรียนมาทั้งคืนรสชาติพอได้แค่หน้าตาแย่ไปหน่อยเจ้าชอบอะไรข้าก็เรียนได้หมดหลายวันนี้ข้าคิดได้ชัดเจนแล้วที่เรามาถึงจุดนี้ล้วนเป็นความผิดของข้าถ้าเจ้าไม่อยากแต่งกับข้าก็ไม่เป็นไรในที่สุดพระเอกก็พูดภาษาคนแล้วแต่เจ้าอย่าเมินข้าให้ข้ายืนอยู่ในที่มองเห็นเจ้าได้ก็พอชาติก่อนที่พูดว่าอยู่รวมใจตายร่วมหลุมชาติหน้าต่อวาสนากันอีกเป็นความจริงข้อแรกลู่เนียนมาสู่ขอก่อนและส่งของแทนใจมาก่อนข้ารับปากลู่เนียนแล้วจะไม่ให้โอกาสเขาอีกชาตินี้ข้าจะไม่แต่งกับผู้อื่นอีกขอโทษนะแต่ข้ารับปากท่านได้ท่านอยู่ที่นี่คอยดูแลข้าได้แต่จำกัดแค่ดูแลข้าเท่านั้นทุกอย่างล้วนขึ้นกับวาสนาแบบนี้บางทีเขาคงยอมถอยเองจริงเหรอข้ายินดีแบบนี้ท่านก็ยังยอมเหรอขอแค่ได้อยู่ข้างเจ้าว่าพระเอกยอมแล้วเย่ตัวแสบชีวิตดีจริงๆเอาละตกลงตามนี้ลูกเขยคือลู่เนียนเวินหวยจินเจ้าก็อยู่ข้างลูกสาวข้าเป็นอาจารย์สอนวาดภาพกับบทกวีให้นางพวกเจ้า2 คนมีความเห็นไหมข้าไม่มีความเห็นคุณชายเวินเรียกพี่ใหญ่ให้ฟังหน่อยพี่ลูกเด็กดีน้องหญิงเป็นแบบอย่างของพวกเราข้าจะมีความเห็นได้หรืองานแต่งกำหนดไว้ในอีก3 เดือนลู่เนียนเพื่อแสดงความกล้าหาญของแม่ทัพจึงลงมือร่วมด้วยตัวเองงานสกปรกอย่างฆ่าหมูให้พวกเราทำเถอะถ้าจะฆ่าก็ฆ่าตัวนี้ก็พอไม่ข้าจะฆ่า4 ตัวบอกว่าเรื่องมงคลต้องมาเป็นคู่สุดท้ายฆ่าไป4 ตัวเวินหวยจินมาส่งขนมที่ทำเองให้ข้าทุกวันฝีมือดีขึ้นเรื่อยๆแม่นางสุดท้ายท่านชอบใครมากกว่ากันลู่เนียนเหมือนดวงอาทิตย์ส่องให้คนอบอุ่นทั้งตัวเวินหวยจินเหมือนดวงจันทร์แขวนอยู่ตรงนั้นเงียบสงบสบายใจทั้งอาทิตย์และจันทร์จริงๆข้าก็ชอบหมดข้าเลือกเอาทั้งหมดชาติก่อนมีคนเดียวก็สุขมั่นคงชาตินี้มี2 คนก็อิ่มเอมเต็มหัวใจจบอย่างสวยงามตอนจบสมบูรณ์แบบวันแต่งงานฟ้าแจ่มแดดแรงเขาสวมชุดเจ้าบ่าวสีแดงสดขี่ม้ามารับเจ้าสาวอาหลานชาตินี้ข้ามารับเจ้าเป็นภรรยาแล้ว
อาหลานข้ากำลังฝันอยู่หรือเปล่างั้นท่านก็รีบตื่นสิงั้นข้าหยิกเจ้าสักทีเจ็บไหมหยิกตัวเองเถอะคิดมากไปแล้วงั้นพรุ่งนี้ไปหาเขายังไงมะรืนเขาก็จะย้ายมาแล้วเจ้าช่างใจกว้างจริงๆไม่ใจกว้างแล้วจะทำยังไงชาตินี้ข้าได้เป็นสามีเจ้าก็พอแล้วขอบคุณนะลู่เนียนขอบคุณอะไรขอบคุณที่รอข้าถึง2 ชาติไม่ใช่2 ชาติแต่เป็น3 ชาติชาติก่อนชาตินี้และชาติหน้าข้าต้องการแค่เจ้าครั้งแรกที่เวินหวยจิ่นพบข้าคือที่ท่าน้ำนอกเมืองข้าพลัดตกน้ำว่าวตกน้ำยังหล่อขนาดนี้คุณชายตัวน้อยรูปงามเกินไปแล้วข้าไม่ได้ถูกฉลามกลืนไปหรือคนอะไรเวลาแบบนี้ยังเพ้อเรื่องหล่ออีกอย่างในทะเลสาบจะมีฉลามได้ยังไงข้าเป็นคนช่วยเจ้าขึ้นมาเจ้าคงสำลักน้ำจนเห็นภาพหลอนแม่นางรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างเมื่อกี้อาเจียนน้ำออกมาเยอะมากเพราะงั้นข้าคงหิวนิดหน่อยวันที่การแต่งงานถูกกำหนดเขานั่งอยู่ในห้องหนังสือในใจสับสนวุ่นวายต้องแต่งกับนางจริงๆหรือลมตะวันตกพัดคลื่นตรงให้แก่ลงใบไม้1 ใบทำให้เซียนจวินผมขาวมากขึ้นสุดท้ายไม่รู้ว่าฟ้าอยู่ในน้ำทั้งเรือฝันสายกดทับแม่น้ำใจอ่านได้มีอารมณ์มากคนที่เขาอยากแต่งคือพี่สาวเขาคิดว่าการแต่งงานครั้งนี้จะเป็นความทรมานแต่ข้าเป็นคนเหมือนกองไฟพูดไม่หยุดตั้งแต่เช้าจรดค่ำขนมกุ้ยฮาวาวันนี้หวานเกินไปให้ทั้งเวลานบานแล้วเราออกไปเดินเล่นกันเถอะเป็นยังไงสวยไหมสวยเจ้ารู้ไหมว่าข้าชอบอะไรในตัวเจ้าที่สุดอะไรมือของเจ้าไงตอนนั้นเจ้าช่วยข้าก็ใช้มือนี้แหละแต่ข้าชอบหน้าของเจ้ามากกว่าเย็นชาเท่ๆเหมือนข้าติดเงินเจ้าอยู่ข้าสามารถเป็นเหมือนยุงตัวหนึ่งพูดทางหูเขาได้หลายชั่วยามเขาก็ไม่รำคาญเวลาข้ากินมากเกินไปเขาก็ช่วยนวดท้องให้อย่ากินของว่างเยอะนักไม่ดีต่อร่างกายข้ายังขี้หนาวด้วยหน้าหนาวตัวข้าเย็นจนชอบมุดเข้าผ้าห่มเขาขยับหนีไปข้างๆข้าก็ตามไปเขาขยับอีกข้าก็ตามอีกจนเขาติดกำแพงถอยไม่ได้แต่ข้าหนาวนี่เจ้าเป็นรากน้ำแข็งหรือในเวินหวยจิ่นชอบวาดภาพให้ข้าทุกครั้งที่วาดเสร็จก็เก็บซ่อนไว้ไม่เคยให้ข้าดูตอนนั้นเขายังไม่เข้าใจนั่นก็คือความรักพูดคำหวานให้ข้าฟังหน่อยได้ไหมไม่4 ทิศยังไม่สงบราษฎรยังทุกข์ยากข้าจะมัวหลงรักใคร่ได้อย่างไรฤดูหนาวตอนเขาอายุ30เขาเป็นหวัดนอนพักบนเตียงไม่กี่วันก็ควรหายจริงเหรอแต่หน้าผากเขายังร้อนมากท่านพี่ท่านห้ามเป็นอะไรนะถ้าท่านจากไปแล้วข้าจะทำยังไงทำไมข้ายังพูดออกมาไม่ได้ช่างเถอะรอหายป่วยแล้วค่อยพูดที่แปลกคือโรคนี้กลับไม่หายสักทีจนถึงเย็นวันนั้นท่านพี่ท่านเป็นอะไรอย่าทำให้ข้ากลัวสิอยู่ร่วมบ้านตายร่วมหลุมแต่ข้าก็ยังจะแต่งกับเจ้าเพราะคำพูดนี้เขาจึงรอข้าใต้สะพานให้เหอกว่า50 ปีพี่ชายเจ้ามารอใครที่นี่เราหูหญิงของข้าเจ้าเป็นผีรักมั่นหรือรอมานานแค่ไหนแล้วข้าไม่ใช่ผีรักมั่นข้าแค่อยากบอกเลิกนางแล้วทำไมบนหัวเจ้ามีมีดปักอยู่ข้าถูกคนฆ่าตายครอบครัวหาศพข้าไม่เจอมีดบนหัวก็เลยยังอยู่ปิ่นปากผมน่ารักดีนะพี่ชายข้าถามยมพูดมาแล้วคนที่เจ้ารอวันนี้จะมาถึงเจ้าเข้าอกเข้าใจคนขนาดนี้พวกเราพี่น้องก็จะไม่ทำให้เจ้าเสียเปรียบคุยเรื่องเก่ากันให้ดีเถอะพวกเจ้าจะได้พบกันอีกในที่สุดข้าก็ปรากฏตัวพอเขาเห็นข้าน้ำตาคลอโผล่เข้ามาใจก็อ่อนโยกไปหมดแต่เขายังปากแข็งชาติหน้าข้าก็จะแต่งกับท่านอีกข้ามาเข้าฝันก็แค่อยากบอกว่าชาตินี้ที่แต่งกับเจ้าทำให้ข้าสูญเสียคนที่รักไปตลอดกาลเสียใจไปทั้งชีวิตจูอันหลานหวังว่าชาติหน้าเราอย่าได้พบกันอีก
ต่อมาเขาได้ยินว่าข้าป่วยจะทำยังไงดี ไม่ได้ข้าต้องไปเชิญหมอหลงหลิวน่าโมโหเฝ้าอยู่ในลานของนางทุกวันแต่เจ้าคนนี้ก็ไม่ยอมออกมาพบข้าตอนนั้นข้าขวางเขาไว้ที่ระเบียงเขาตกใจมากในที่สุดนางก็ยอมสนใจข้าแล้วแม่นางจูในที่สุดก็รู้จักมาขอบคุณแล้วสวรรค์ปากเสียของข้าไม่ได้อยากพูดแบบนี้เลยตอนนั้นเขาเสียใจแทบตายต่อมาลู่เนียนก็ปรากฏตัวข้าชอบเจ้าข้าอยากแต่งกับเจ้ากระโปรงเจ้าสวยมากหน้าด้านจริงๆคำแบบนี้พูดออกมาได้ยังไงไอ้คนเจ้าชู้หน้าโมโหทำไมข้าถึงพูดแบบนั้นไม่ได้ปากหินของเจ้านี่น่าเย็บปิดจริงๆเมื่อเขาเห็นลู่เนียนไปสู่ขอในที่สุดเขาก็ลนแล้วแย่แล้วถ้าไม่ไปตอนนี้ข้าพังแน่ในเมื่อเป็นแบบนี้ตายก็ตายข้าจะไปแย่งเจ้าสาวข้าเลือกลู่เนียนนางเลือกลู่เนียนถูกแล้วเขาปลอบให้นางมีความสุขได้ทำให้นางยิ้มได้ส่วนข้าทำได้แค่เงียบช่างเป็นคนที่น่าสมเพชจริงๆชาติก่อนก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมทั้งที่คิดถึงข้าแทบตายแต่ปากกลับบอกว่าสูญเสียคนรักไปตลอดกาลโง่จริงๆโง่ที่สุดจูอันหลานเวินหวยจินท่านแอบดื่มเหล้ากุยฮวาของข้าอีกแล้วใช่ไหมถ้าไม่ดื่มข้าจะพูดคำต่อไปได้ยังไง